ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นในส่วนของการอัปเดตตัวนะครับสำหรับในส่วนของพารานะที่ตอนแรกเรียกว่าเป็นพาราเกนะครับแล้วก็ณตอนนี้นะน่าจะเข้าสู่คำว่าพาราแท้ได้แล้วแหละนะครับทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะนะครับก็ในส่วนของสเตตัสนะครับนี่จะเป็นในส่วนของเซต PVE นะครับที่มีเลือดอยู่ทั้งหมด237941นะครับก็ประมาณเกือบ240,000เนาะแล้วก็ในส่วนของ P damage นะครับจะอยู่ที่111.27นะครับคือตรงส่วนนี้นะครับผมพยายามจะให้ความสำคัญของอัตราส่วนในส่วนของ P bow มากขึ้นนะเพราะว่าลองเทสแล้วนะครับคือเราเนี่ยจำเป็นต้องมี P bow ด้วยนะครับนอกจากค่า Crit damage เนาะนะครับก็ในส่วนของ Crit damage นะครับก็จะอยู่ที่51นะครับณตอนนี้ค่า PVE damage โบนัสจะอยู่ที่985เนาะนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นค่าสเตตัสหลักๆนะสำหรับในการเล่น PVE นะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็คือจะอยู่ในส่วนของแล้วกันนะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเห็นว่าผมจะใส่เป็นในส่วนของประดับคีย์คอเนาะนะครับซึ่งทำเป็นในส่วนของคลิปไปแล้วนะครับว่าระหว่างประดับคีย์นะครับกับในส่วนของประดับวิทย์นะครับคือความแรงมันเท่ากันเนาะนะครับแต่ว่าในส่วนของประดับวิทย์เนี่ยนะครับเขาจะให้เลือดนะครับที่จะทำให้เรายืนได้นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยผมสามารถลง TLC แบบได้ไม่ยากแล้วนะครับก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีเลือดเพื่อที่จะไปยืนแล้วเนาะตรงเนี้ยแล้วก็ในส่วนของข้อดีของ Critical Ring นะครับก็คือเขาจะให้ค่าครีนะครับสำหรับในการเอาไว้ลง PVP ได้ด้วยนะครับผมก็เลยตัดความจำเป็นในการที่จะเรียกว่าหาประดับวิทย์มาใส่เนาะซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะรวบรวมให้มันเป็น150ได้แหละนะครับถ้าเกิดว่าจะแลกประดับวิทย์มานะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับในส่วนของค่าครีผมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ100นะครับในส่วนของเซต PVE นะแล้วก็จะเป็นวิทย์เอจินะครับวิทย์99เอจิ95นะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของวิทย์189ที่เป็นวิทย์หลังนะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใส่ประดับวิทย์มันก็จะเป็นวิทย์ประมาณ200กว่าเนาะนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของออฟเมลนิดนึงแล้วกันนะครับความสำคัญของออฟเมลตรงนี้นะก็คือผมจะใส่เป็นมีรีบูน6 1ช่องนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับในส่วนของชาร์ป5นะครับเดี๋ยวผมจะลองตีชาร์ป5ให้ดูแล้วกันนะครับในส่วนของชาร์ป5เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตัวเลขนะครับว่ามันจะเยอะสุดเท่าไหร่ละกันเนาะนะครับก็เมื่อกี้เหมือนเห็น83หรือว่าเห็น9ด้วยปะผมเห็นประมาณ83แล้วกันนะ834ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองอีกทีนึงแล้วกันเนาะปรับเลื่อนนิดนึงนะครับปึ๊บ83นะครับประมาณ833นะไม่มี9นะลองตีดูแล้วเหมือนจะไม่มี9นะครับ839ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เป็นมีรี6กันดูนะฮะแล้วก็บัฟเนาะอันนี้จะเป็นมีรี6นะครับมันจะขึ้นมาเป็น847เนี่ยเห็นไหมคือมันจะมี84ด้วยนะครับซึ่งมันเหมือนว่ามันจะแรงกว่านะก็คือแรงกว่านิดนึงแล้วกันนะมี853ด้วยนะถ้าเกิดว่าเป็นชาร์ปธรรมดาเนี่ยแรงสุดมันจะไม่ถึง84เนาะแต่ว่าอันเนี้ยนะครับมี85หลุดมาให้เห็นด้วยนะครับเห็นไหมทีเนี้ยเพื่อนๆลองไปเทสดูแล้วกันนะครับว่าในตัวของตัวเองสามารถที่จะใส่เป็นในส่วนของมีดีได้ไหมนะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของออฟเมลอีก2ช่องนะครับก็คือจะเป็นชาร์ปนะครับแล้วก็ชาร์ปนะครับที่มีเอจิคลินะครับเหมือนกันทั้ง2อันนะครับต่างกันแค่เลเวลเนาะอันนี้จะเป็นชาร์ป5อันนี้จะเป็นชาร์ป6นะครับแล้วถัดไปจะมาไล่ที่ส่วนหัวแล้วกันเนาะก็จะเป็นเอจินะครับพยายามทำให้ได้เอจิ3ช่องแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย SPD ผมมันพอแล้วนะครับก็เลยเป็นเอจิ2ช่องก็ได้นะครับในส่วนของหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็น PVE นะครับวิดเนาะแล้วก็นี้จะเป็น PVE วิดเหมือนกันนะครับจะเป็น PVE 4นะก็คือในส่วนของค่า PVE มันสามารถทำให้เราตีแรงขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ PVE damage reduction เนี่ยนะครับเราจะเอาไว้ยืน TOC ได้นะครับ11 12 13 14อย่างเงี้ยสามารถที่จะใช้ยืนแทงได้ด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นวิดนะครับที่มีลักกับแม็กเลือดเนาะแล้วก็ในส่วนของโล่นะครับก็จะเป็นวิดแล้วก็แม็ก HP นะครับที่เป็นตัวเลขนะครับก็อยากจะได้ให้มันเป็นวิด9เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็ถ้ากดไปมันก็คงเปลืองเนาะก็ไม่ต้องกดแล้วนะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็น Vitality แล้วก็วิดนะครับอันนี้ก็จะเป็น Vitality วิดแล้วก็ HP นะครับก็วิด1ช่องเนาะแล้วก็ในส่วนของหลังนะครับก็เหมือนกันเนาะนะครับจะเป็น เอจินะครับ2ช่องนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของคอสตูมเนาะคอสตูมก็จะเป็นวิดนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยออฟเมลเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับเรียกว่าตรงสายแบบสุดๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะสลับมาดูในส่วนของออฟเมลที่เป็นสาย PVP กันนะครับสาย PVP เนี่ยนะครับผมจะให้ค่าความสำคัญกับค่าครีมากกว่านะครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องตีติดครีเนาะในส่วนของอาวุธเนี่ยนะครับเราก็เลยจะใส่เป็นค่าชาร์ปนะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับกับประดับนะครับจะทำเป็นชาร์ปไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวเนี่ยนะครับพยายามทำเจาะให้ได้3ช่องเนาะนะครับมันจะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับในส่วนของ PVP จะคิดค่าเจาะด้วยนะครับในส่วนของหน้าเนี่ยนะครับเป็นเดฟแล้วก็วิดนะครับแล้วก็ในส่วนของปากนะครับก็จะเป็นเดฟนะครับแล้วก็วิดเนาะเสื้อเนี่ยนะครับจะใส่เป็น Vitality ลักแล้วก็ Max HP ที่เป็นตัวเลขนะครับ
โล่เนี่ยนะครับจะใส่เป็น bracing นะครับเพื่อที่จะเอาค่า M damage reduction นะฮะแล้วก็จะมีวิดแทรกเข้ามาด้วยเนาะบัฟเนี่ยนะครับก็จะใส่เป็น bracing นะครับที่มีค่าลักนะครับถ้าเกิดว่าสเตตัสที่มันไม่ลงวิดเนี่ยนะครับเอาไปลงค่าลักก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องมีค่าครีที่เยอะมากนะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของรองเท้านะครับจะเป็น vitality แล้วก็ลักเนาะแล้วก็ในส่วนของหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Ignore PDF ทั้ง3ช่องเลยนะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของคอสตูมเนี่ยนะครับจริงๆจะใส่เป็นค่า PVP ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นวิด3แถวเหมือนผมก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีค่า PVP ที่เลเวล4อย่างเงี้ยเนาะก็สามารถใส่ได้แต่ว่าของผมเนี่ยข้างล่างมันไม่โอเคนะครับก็เลยใส่เป็นวิดดีกว่าแล้วก็ในส่วนของสเตตัส PVP นะครับก็จะเป็นลัก54นะครับแล้วก็วิด97 AG 77เนาะถัดมาในส่วนของการ์ดสำหรับการ PVE นะครับในส่วนของการ์ดเนี่ยนะครับจะมี2เซตก็คือจริงๆจะเปลี่ยนแค่อาวุธแหละเอาไว้ใช้ฟาร์มก็จะใส่เป็น Hunter Fly เนาะสควิดจิเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็น2ดาว1ใบแล้วก็1ดาว1ใบนะครับตอนนี้นะกำลังจะได้แล้วนะครับอีกใบหนึ่งนะครับขาดอีกแค่น่าจะประมาณสัก2วันก็ได้ละแล้วก็ในส่วนของโล่นะครับก็จะเป็นเมกาโลดอนนะครับกับอาร์กรอสนะครับใส่เพื่อที่จะเอาเลือดเนาะถัดไปก็จะเป็นปิโกะนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Eclipse นะครับ1ดาว2ใบมูนไลท์นะครับกับหมาดำแล้วก็จะเป็นสวิปแมนติสนะครับอีกข้างนึงเนี่ยนะครับก็จะเป็นโคโบกับโปโปลิงเนาะในส่วนของหัวนะครับผมจะใส่เป็นออคิโลปอมนะครับเพื่อที่จะเอาค่าวิทนะจริงๆในส่วนของค่าวิทเนี่ยผมมองว่ามันสำคัญมากกว่าในส่วนของค่า HP นะครับมันจะให้เลือดเยอะกว่าแล้วก็จะให้เกราะด้วยเนาะอีกใบนึงเนี่ยครับจะใส่เป็นการ์ดบอสกิจที่บวก HP 2%หน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดบวก HP 1% นะครับที่ยังไม่ได้ทำ1ดาวเนาะจริงๆมันต้องทำ1ดาวนะครับมันจะได้อีก 1% นะครับถัดมาในส่วนของปากก็จะเป็น Angeling นะครับ1ดาวตรงส่วนของหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นแมงทอง1ดาวแล้วเนาะนะครับจริงๆเนี่ยก็พยายามจะทำแมงทองกับ Angeling เนี่ยนะครับให้ได้2ดาวนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องรอเวลาสักนิดนึงแล้วกันแล้วก็ในส่วนของการ์ดคอสตูมนะครับก็จะเป็น Baphomet นะครับแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับก็คือในส่วนของการ์ด preset สำหรับการ PVP นะครับซึ่งในส่วนของ PVP เนี่ยนะครับผมจะใส่การ์ด SS ด้วยนะครับก็คือ Soldier Skeleton นะครับในส่วนของ Soldier Skeleton เนี่ยนะครับเขาจะให้ค่าครีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น1ดาวเนี่ยนะครับเขาจะให้ครีดาเมจบวก 5% แล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพเป็น2ดาวเนี่ยจะได้ครีบวกอีก10นะครับครีรวมเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่19นะครับซึ่งณตรงเนี้ยนะครับผมก็จะย่อยสควิดจิตออกมานะครับแล้วก็มาอัพเป็นโซเดอร์สเกเลตันนะครับตอนนี้ได้1ดาวอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสควิดจิตเนี่ยนะครับเป็น2ดาวเนี่ยมันก็จะมีการ์ด2ใบใช่ไหมเราก็จะเอาการ์ดสควิดจิตตอนเล่น PVP เนี่ยนะครับไปอัพตรงนี้เนาะแล้วเราก็จะได้ค่าครีบวกอีก5นะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ด SS เนี่ยนะครับผมก็มีแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะประมูลนะครับเพื่อที่จะให้ได้ค่าครี10เนาะก็เลยจะทำเป็น2ดาวนะครับในส่วนของค่าครีเลสเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมันตีไม่ติดครีนะครับเราก็เลยจะเป็นต้องทำค่าครีให้ได้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับการ์ด SS นะครับหรือว่า Soldier Skeleton เนี่ยนะครับก็เลยเป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับตรงนี้มากเลยนะฮะถัดไปเนี่ยนะครับในส่วนของโล่ผมจะใส่เป็นฮอร์น2ใบนะครับแล้วก็ในส่วนของเสื้อผมจะใส่เป็นหนอนแดงเนาะอันนี้นะครับการ์ดบัฟเนี่ยนะครับก็จะใส่เป็นช็อกโก้นะครับรองเท้าเนี่ยนะครับจะใส่เป็นหมาดำกับมูนไลท์เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ในส่วนของแหวนข้างแรกเนี่ยนะครับก็จะใส่เป็นโฮลองนะครับแต่ว่าในส่วนของสวิปแมนติสเนี่ยนะครับสามารถปรับเป็นโคโบได้นะครับซึ่งในส่วนของโคโบเนี่ยนะครับเขาจะให้ค่าครีบวกอีก4นะฮะทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของสเตตัสสำหรับการ PVP ของตัวผมแล้วกันนะครับคือผมจะเน้นค่าความสำคัญก็คือค่าคริติคอลนะครับทำให้คริเรทนะครับมันเยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของอัตราส่วนคริดาเมจกับ P โบนัสเนี่ยนะครับก็ดันให้สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับซึ่งจำเป็นจะต้องใส่ค่าครีแดมนะครับทั้ง3ช่องในส่วนของออฟแมวนะค่า P ดาเมจตรงนี้มันก็เลยจะลดลงนะครับเหลือที่94นะครับแล้วก็จะมีเลือดอยู่ที่197910เนาะแล้วก็ตรงส่วนของค่าดีดักนะครับพยายามดันให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แล้วกันนะก็มี M Damage Reduction ของผมเนี่ยนะครับขาดอีก8มันก็จะเป็น100แล้วนะครับแต่คิดว่าประมาณ100ทั้ง2อันเนี่ยนะก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับพารานะก็ไปเล่นเป็นในส่วนของเลือดก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่พอใจเนี่ยนะครับก็จะทำให้มันเป็นสัก120เนี่ยผมว่ามันทำได้อยู่นะแล้วก็เปลี่ยนออฟแมวเอานะครับออฟแมวเนี่ยP Damage Reduction เนี่ยนะครับก็เปลี่ยนจาก Vitality เป็น P Damage Reduction เอาถ้าเกิดว่ากดบัฟเนาะค่าคีมันก็จะพุ่งขึ้นมาเป็น169นะทีนี้ถ้าเกิดว่าใส่เป็นโคบอลอีก1ใบเนี่ยมันก็จะบวกอีก4ใช่ปะก็จะเป็น173แล้วถ้าเกิดว่าใส่เป็น Soldier Skeleton 2ดาวเนี่ยมันก็จะบวกอีก10ใช่ปะก็จะเป็น183นะครับก็ทำให้เราตีครีได้มากขึ้นเนาะแล้วก็ตรงส่วนถัดไปนะครับก็คือการอัปเดตในส่วนของ Middle นะครับ Middle ผมเนี่ยนะครับจะตันอยู่แล้ว4ช่องนะอันนี้ก็จะเป็น M Reduct เนาะอันนี้จะเป็น P Reduct นะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับอัพมาเพื่อเอาแม็กเลือดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอัพเป็นในส่วนของค่าที่เรียกว่า PDK อ่ะมันจะไม่ได้ผลเนาะนะครับก็คือพาราเนี่ยมันไม่ได้ใช้ PDK นะครับ
แล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นพีดาเมจบวก21นะครับก็คือตัน4ช่องนะครับแล้วก็กำลังจะเริ่มอัพในส่วนของสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะครับถัดมาครับก็คือในส่วนของขนนกเนาะนะครับขนนกของผมตอนนี้นะครับก็ปรับให้มันเป็นทั้ง PVE แล้วก็ PVP แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับแต่ว่าข้อเสียของเซตแบบนี้นะครับคือค่าเจาะมันจะน้อยลงไปมากนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถทำค่าเจาะหรือว่าอยากจะโฟกัสให้ตัวเองแรงกว่านี้นะครับในส่วนของคลิปนะครับการสลับขนนกเนี่ยผมก็ทำไว้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีแดง3ช่องเนาะที่ได้แค่เทียร์7นะครับแล้วก็ผมจะใส่ทรูทไว้นะครับเพื่อที่จะเอา P damage นะครับตรงนี้ก็พยายามทำไว้ที่เลเวลเยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันนะครับก็จะไม่ได้ใส่เกรสละนะฮะจะเป็นเน้นในส่วนของการที่ทำแถวดำในส่วนของตัวขนนกเนี่ยนะครับก็คืออัพให้ได้เทียร์18นะครับเพื่อที่จะได้ค่าวิทบวก1เนาะจากเทียร์13นะครับแล้วก็จะใส่เป็นในส่วนของขนดำ4ช่องนะครับตรงส่วนนี้ก็อันนี้แล้วแต่แล้วกันนะว่าอยากจะได้ค่าเจาะนะครับหรือว่าอยากจะได้ถึกในส่วนตัวผมอยากจะได้ถึกแล้วก็ยังมีดาเมจที่จะตีฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเนาะทุกแถวเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับผมพยายามจะอัพเฉลี่ยให้มันเป็นเหมือนกันหมดเนาะล่างๆนี้มันก็จะเป็น6เป็น5นะสำหรับแถวแดงนะครับแต่ว่าในส่วนของสีดำเนี่ยจะยังเป็นเทียร์10อยู่ถัดมานะครับในส่วนของเมาส์นะครับอันนี้ก็จะเต็ม39แล้วนะครับแล้วก็จะมี2อันล่างเนี่ยนะครับที่เป็น49ในส่วนของนิสัยนะครับพอหลังๆเนี่ยนะครับก็พยายามอัพเฉลี่ยขึ้นไปแล้วกันนะครับอันนี้แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆจะเน้นนะครับหรือว่าจะอัพเฉลี่ยถ้าอยากจะให้แรงนะครับก็พยายามทำคาริสมาแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงส่วนของค่าพีดาเมจเนี่ยผมมองว่าจริงๆเนี่ยหายากกว่าค่าเลือดนะสำหรับพาราตอนนี้นะครับก็จะมีสควิดจิตนะครับมีด้วงนะครับมีหมูนะครับแล้วก็มีโซฮีนะครับซึ่งด้วงเนี่ยนะครับก็เอาไว้แค่ที่ขั้น7เนาะแต่จริงๆด้วงมันควรจะไปขั้น9นะครับมันจะทำให้เดฟของฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดลงเนาะก็จะทำให้เพื่อนๆในปาร์ตี้ของเราที่เป็นสายดีเวียนเนี่ยนะครับเขาจะได้ตีแรงขึ้นด้วยนะครับแต่จริงๆเนี่ยอัพไว้ที่ประมาณขั้น7ขั้น5อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไปเน้นที่โซฮีนะตอนหลังจะเริ่มเน้นที่โซฮีมันเป็นเลเวล9แล้วนะครับเพื่อที่จะเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับจะแช่แข็งศัตรูเนาะตรงส่วนนี้ก็จะช่วยได้เยอะเวลาที่เล่น PVP นะครับแล้วก็หมึกนะครับอัพไว้แค่ขั้น3นะครับเอาไว้ล่าบอสนะครับส่วนหมูเนี่ยยังไม่ได้อัพเลยนะฮะในส่วนของสกิลกิลเนี่ยนะครับก็พยายามเน้นนะครับ ignore pdf นะครับแล้วก็ character hp นะครับแล้วก็พยายามถัวเฉลี่ยไปในส่วนของเดฟให้ได้ด้วยนะครับในส่วนของเซต TLC นะครับณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอจะโอนของแดงอยู่นะครับก็คือยังมีของที่มันติดอยู่หลายๆชิ้นนะเนาะนะครับก็ยังไม่ได้โอนมาอย่างเช่นนั้นเนี่ยมีเลือดอยู่นะครับมีจีอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอาวุธผมก็เลยจะเป็น ignore pdf นะครับ HP แล้วก็ครินะพยายามจะเน้นคริหน่อยเนาะแล้วก็ในส่วนของโล่เนี่ยเป็นสีแดงแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอปรับนะอันนี้ก็พยายามรออยู่นะครับเดี๋ยวอาจจะได้ P damage reduction มาแทน P def ก็ได้นะครับเพราะว่าค่า P reduct เนี่ยน่าจะสำคัญกว่าค่า def นะครับตรงส่วนนี้ก็เดี๋ยวรอค่าซีซั่นเนี่ยที่มันอัพเนี่ยให้มันเต็มก่อนแล้วกันเนาะถัดมาเนี่ยที่เสื้อก็เป็น match p บวกกับวิทนะมีทั้ง match p เปอร์เซ็นต์นะครับกับวิทที่มันรออยู่เนาะก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับมันก็จะใกล้เคียง 240,000 มากขึ้นนะสำหรับเลือดอันนี้ก็จะเป็นวิท5นะครับ HP 353นะครับแล้วก็ HP 187นะครับอันนี้จะมี MSPD นะอันนี้ก็รอเหมือนกันนะรอหลายอันเหมือนกันนะคือผมก็ไม่ได้อยากย่อยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าย้ายไปย้ายมามันก็จะเปลืองเม็ดไงผมก็เลยโอเคเก็บไว้ก่อนนี่ก็จะเป็นในส่วนของ Off TLC นะแล้วก็ Build เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าในส่วนของชุดเนี่ยใส่เป็นไวท์วิงเพื่อเอาค่าคลีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหอกแลกเลือดเนาะแล้วก็จะเป็นโลโฮลี่นะครับค่า TLC เมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วเนาะแต่ว่าดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็พยายามดันให้มันแบบเฉลี่ยกันก็ได้นะจริงๆไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเป็นตัวแบบ TLC เราจำเป็นจะต้องมีค่าด้านล่างด้วยนะแล้วก็ค่าด้านบนเนี่ยมันก็ทำให้เราตีคนแรงขึ้นแหละในส่วนของค่า P damage โบนัสเนาะนะครับแล้วก็ reduction ก็ทำให้เราถึกใน PVP มากขึ้นในส่วนของ2ค่าบนอาจจะไม่ได้ต้องเน้นมากถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับเป็นตัวแบบ TLC แล้วก็ไปเล่นอาชีพอื่นอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่อยากรีไปรีมาก็ทำ2ค่าบนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเอาให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะได้แล้วกันเนาะถัดมาในส่วนของเซตสกิลจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวจะเปิดผ่านให้ดูแล้วกันนะครับยังไงก็สามารถที่จะกดหยุดดูได้แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของ High Class ก็เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ Setting Skill ก็อันนี้แล้วแต่ถนัดเนาะผมก็จะมีทั้ง PVE หน้านี้นะครับแล้วก็ PVP นะครับโดยสรุปเนี่ยนะครับที่ย้ายมาเป็นพาราเต็มตัวเนี่ยเพราะว่ามันง่ายดีในการเล่นเนาะมันไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดเยอะนะครับแล้วก็แบบเวลาการ์ดเผาเนี่ยจริงๆถามว่ามีไหมก็มีแต่หลังๆมาก็เริ่มขี้เกียจจะเปลี่ยนละนะครับก็เลยแบบใส่สควิดจิตก็ได้นะครับแล้วก็ทำพีเซตแค่ 2-3 พีเซตสามารถลงแมวแบก TLC ได้นะครับจริงๆพาราก็ยังเป็นตัวแบก TLC อยู่นะในมุมผมนะตอนนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับก็เป็นอัปเดตสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับพาราเกนะครับมาพาราแท้นะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะยังไงคลิปนี้ขอตัวก่อนไปแล้วสวัสดีครับ